ค่ะก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมฟังบรรยายทุกคนนะคะวันนี้ศิริรัตน์ศรีกุลนาถค่ะจะมาเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับอาหารกลูเตนฟรีนะคะก่อนแนะนำตัวก่อนว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการนะคะอยู่ที่ FQA Lab ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยจะทำเกี่ยวกับตรวจสอบอาหารที่มีสารก่อภูมิแพ้ปนเปื้อนหรือว่ามีกลูเตนปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ เพื่อไปแสดงฉลากที่ถูกต้องแล้วก็มีทำงานวิจัยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับตัวมกชสำหรับอาหารส่งออกค่ะแล้วก็มีเป็นเมมเบอร์ของFAO WHO ในการประชุมเกี่ยวกับการแสการแสดงฉลากสารก่อภูมิแพ้อะค่ะก็วันนี้นะคะก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับการอ่าผลิตอาหารกลูเตนฟรีกลูเตนคืออะไรแล้วก็ อาจจะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแสดงฉลากสารก่อภูมิแพ้ให้ด้วยนะคะค่ะทุกท่านก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าเวลาที่เรารับทานอาหารเข้าไปอะค่ะอาจจะมีการรู้สึกแบบไม่สบายตัวหรือว่ามีความผิดปกติกับร่างกายนะคะซึ่งสาเหตุต่างๆที่อาจจะทำให้ก่อเกิดอาการเหล่านั้นน่ะค่ะก็จะมีหลายสาเหตุเช่นอาจจะมีความเครียดมาก่อนแล้วหรือว่ามีป่วยเป็นโรคกระเพาะหรือว่าอาหารอาจจะไม่สะอาดมีการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียได้ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญที่เราจะพูดเกี่ยวกับการไม่สบายในวันนี้หลังจากที่รับประทานอาหารก็คือเกิดจาก Food sensitivity นะคะซึ่ง Food sensitivity เนี่ยก็คือสภาวะที่ร่างกายเราเนี่ยที่เราแพ้ค่ะ สภาวะวัยของหรือ possessivity อะค่ะก็จะมี3คำศัพท์ที่เราควรจะรู้แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะมีการสับสนได้ก็คือคำแรกนะคะคือ food allergy แล้วก็ celiac disease แล้วก็ food intolerance ค่ะซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างสำหรับ3คำนี้ให้ท่านผู้ฟังบรรยายทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ โดยเริ่มแรกค่ะเราจะพูดเกี่ยวกับตัว Food Allergy ก่อนหรือว่าในภาษาไทยเราจะเรียกว่าโรคภูมิแพ้อาหารโรคภูมิแพ้อาหารเนี่ยจะเกิดจากโปรตีนในอาหารทั่วๆไปที่มีผลสำหรับผู้แพ้ในที่เราได้ยินผู้แพ้ถั่วลิสงหรือว่าแพ้ชอบสาลีอะค่ะก็คือเป็นโรคภูมิแพ้อาหารเหล่านี้นะคะโรคภูมิแพ้อาหารเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดอาการหลังจากที่รับประทานอาหารที่แพ้เข้าไปเนี่ยทันทีหรือว่าภายใน2ชั่วโมงหรือว่า รวดเร็วกว่านั้นโดยอาการแพ้เนี่ยก็จะเกิดได้หลายอย่างแล้วแต่บุคคลนะคะจะมีผื่นแพ้เกิดขึ้นหรือว่ามีอาการท้องเสียปวดท้องหรือว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการรุนแรงมีความผิดปกติในระบบทางเดินเช่นพวกหลอดลมตีบหายใจไม่ได้ทำให้อาจจะเสียชีวิตได้ในทันทีนะคะซึ่งเราเรียกอาการเหล่าเนี้ยที่สามารถเสียชีวิตได้เรียกว่า Anaphylactic shock ค่ะ ซึ่งผู้ป่วยที่มีอาการแพ้รุนแรงเนี่ยเขาจะพบตัว EpiPen ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สำหรับใช้กระตุ้นเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจให้กลับมาหายใจได้อะค่ะคือถ้ามีอาการแล้วเขาต้องฉีดตัวเนี้ยเข้าไปทันทีตัวEpiPen เนี่ยค่ะมันจะคล้ายกับตัวผู้ป่วยเบาหวานที่เขาใช้พกเอาไว้ฉีดเวลาที่เกิดอาการน่ะค่ะส่วนการรักษานะคะเวลาที่เราไปพบแพทย์เวลาที่เรามีอาการแล้วเนี่ยแพทย์จะรักษา การที่เกิดขึ้นไม่สามารถรักษาได้อย่างทันได้เลยค่ะส่วนอีกคำศัพท์หนึ่งที่พูดถึงก็คือเดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับ Food Intolerance ก่อน Food Intolerance เนี่ยเป็นสภาวะบกพร่องในการไม่มีเอนไซม์ในการย่อยอาหารค่ะเช่นสภาวะ Lactose ไม่มีเอนไซม์ในการย่อยน้ำตาล Lactose ค่ะเอ่อจะเห็นในท้องตลาดที่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็น Lactose free ใช่ไหมคะ ผู้ป่วยที่ป่วยเป็น Food Intolerance ก็คือเขาจะขาดสภาวะที่ไม่มีเอนไซม์ย่อยน้ำตาล Lactose ค่ะเวลาที่เขาดื่มนมที่มี Lactose เข้าไปค่ะเขาจะไม่สามารถย่อยได้เขาก็จะมีอาการท้องอืดปวดท้องขึ้นมาอันเนี้ยเรียกว่าเป็น Food Intolerance ค่ะโดย Food Intolerance เนี่ยจะ
ไม่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันเหมือนตัว Food Allergy ที่พูดมาอะค่ะอาการของ Food Intolerance ก็จะไม่รุนแรงก็คือเหมือนจะมีอาการแค่ปวดหรือรำคาญเวลาที่มีความผิดปกติอะค่ะจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตส่วนอีกตัวหนึ่งที่วันเนี้ยเราจะเน้นกันนะคะก็คือ Celiac Disease ค่ะเป็นอาการภูมิแพ้กลูเตน โดยอาการภูมิแพ้กลูเตนเนี่ยค่ะเป็นภูมิแพ้ที่เกิดจากการแพ้กลูเตนโปรตีนซึ่งกลูเตนโปรตีนเนี่ยเราจะพบได้ในข้าวสาลีข้าวไรซ์แล้วก็ข้าวมันเล่นะคะอาการแพ้ก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคลเหมือนกันความแพ้ระดับความรุนแรงเนี่ยก็จะไม่เท่ากับโรคภูมิก็จะมีการอ่าลักษณะพิเศษก็คือมีสามารถสะสมการแพ้เข้าไปได้จนถึงขนาดทำให้ร่างกายเนี่ย บางอย่างเช่นขาดธาตุเหล็กเนื่องจากมันมีความผิดปกติเกี่ยวกับการดูดซึมสารอาหารทำให้อาจจะเป็นโรคโลหิตจางหรือว่าถ้าพบในเด็กเนี่ยก็อาจจะทำให้การเจริญเติบโตได้ช้าลงอะค่ะส่วนทั้งตัว Celiac Disease แล้วก็โรคภูมิแพ้การรักษาเนี่ยก็คือเหมือนกันเวลาที่เราไปพบแพทย์ก็จะรักษาตามอาการ แล้วก็ถ้าการรักษาที่หายขาดเนี่ยไม่สามารถได้วิธีการเดียวก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารที่พื้นในกรณีที่เป็น Celiac Disease อะค่ะแพทย์ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการรับประทานที่มีกลูเตนโปรตีนอยู่นะคะ อันนี้ก็จะขอเน้นเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง Wheat Allergy ก็คือโรคภูมิแพ้โปรตีนข้าวสาลีนะคะความแตกต่างของ Celiac Disease ที่แพ้กลูเตนน่ะค่ะเป็นโปรตีนที่พบในข้าวสาลีข้าวรำข้าวบาเล่นะคะตัว Wheat Allergy เนี่ยคือโรคภูมิแพ้ที่มีความรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันที่เป็นแอนติบอดี IgE ค่ะ ซึ่งความรุนแรงของ Feed Allergy ถ้าผู้ป่วยรับประทานตัวโปรตีนจากข้าวสาลีนะคะอันนี้ขอเน้นว่าเป็นข้าวสาลีเท่านั้นนะคะในกรณีที่รับประทานโปรตีนจากข้าวไรซ์ข้าวบาเล่ถึงแม้ว่ามันจะมีกลูเตนอยู่เนี่ยผู้ป่วยที่เป็น Feed Allergy เนี่ยเขาก็จะไม่มีความผิดปกติจากการร่างกายซึ่งแตกต่างจาก Celiac Disease ที่เขารับประทานกลูเตนที่มาจากข้าวบาเล่แล้วก็ข้าวสาลีเนี่ยเขาจะมีความผิดปกติ อันเนี้ยจะแพ้เฉพาะข้าวสาลีนะคะอันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องหลักของวันนี้นะคะ ตัวโรคภูมิแพ้กลูเตนโรคภูมิแพ้กลูเตนเนี่ยจากงานวิจัยต่างๆเนี่ยเขาคิดว่ามันเกิดจากโรคทางพันธุกรรมสามารถถ่ายทอดได้แล้วก็เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะตามสถิติเนี่ยทั่วโลกปจากประชากรประมาณ100คนเนี่ยจะพบ1คนที่เป็นโรคภูมิแพ้กลูเตน โดยโรคภูมิแพ้กลูเตนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะพบว่ามีความผิดปกติทางเดินระบบทางเดินอาหารค่ะก็คือจะพบความผิดปกติที่บริเวณลำไส้เล็กเกี่ยวข้องกับระบบดูดซึมสารอาหารในร่างกายนะคะโดยจากรูปนะคะ จากรูปนะคะก็จะเห็นตัวลำไส้เล็กที่ปกติอะค่ะจะเห็นตัว Villi ที่มีลักษณะเป็นเส้นขึ้นมาอะค่ะตัว Villi ของคนปกติอะค่ะเขาจะทำหน้าที่ดูดซึมอาหารถ้าในกรณีของผู้ป่วยที่แพ้กลูเตนน่ะค่ะเวลาที่เขารับประทานกลูเตนเข้าไปอะตัวกลูเตนจะไปกระตุ้นตัวแอนติบอดีแล้วก็ระบบที่มีแอนติบอดีที่เกี่ยวข้องกับ Inflammation น่ะค่ะ ก็คือจะมาทำลาย Villi ตัวเนี้ยทำให้ Villi เนี่ยไม่สั้นลงแทบจะเป็น flat กับพื้นผิวของตัวลำไส้เล็กอะค่ะทำให้ Villi ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ในกรณีที่พูดไปแล้วอะค่ะที่ถ้าผู้ป่วยกลูเตนไม่หลีกเลี่ยงตัวกลูเตนที่แพ้อะค่ะตัว Villi ก็จะโดนทำลายไปเรื่อยๆใช่ไหมคะในกรณีอย่างเงี้ย ผู้ป่วยก็จะขาดสารอาหาร เช่นขาดธาตุเหล็กทำให้เป็นโรคภาวะโลหิตจางในเด็กก็จะมีภาวะเจริญเติบโตช้า ส่วนอาการนะคะก็จะพบได้เหมือนโรคภูมิแพ้อาหารทั่วๆไปก็มี
ปวดหัวหรือว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวท้องเสียปวดท้องหรือในคนที่เป็นหนักๆก็คืออย่างที่บอกไปค่ะมีภาวะโลหิตจางน้ำหนักลดแล้วก็เจริญเติบโตช้าซึ่งเกิดจากการที่ลำไส้เล็กเนี่ยไม่ฟังก์ชันแล้วไม่มีการดูดซึมอาหารนะคะ จากที่เห็นเนี่ยอาการเบื้องต้นแรกๆเนี่ยจะมีภาวะที่เหมือนเราป่วยเป็นโรคทั่วๆไปอะค่ะทำให้การวินิจฉัยโรคเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ยากเวลาที่เราไปพบแพทย์การที่จะคอนเฟิร์มว่าเราเนี่ยป่วยเป็นโรคภูมิแพ้กลูเตนจริงๆเนี่ยก็คือจะทำได้2แบบก็คือตรวจเลือดก็คือทำการเจาะเลือดแล้วก็ไปตรวจกับตัวแอนติบอดีที่จำเพาะกับตัวกลูเตนน่ะค่ะเมื่อเวลาที่เราตรวจเลือดเสร็จแล้วเราพบว่าผลเป็น positive ใช่ไหมคะ เราก็จะตัดชิ้นเนื้อในลำไส้เล็กอะค่ะไปส่องกล้องดูตัว Villi ตัวที่มันใช้ทำหน้าที่ดูดซึมอาหารน่ะค่ะในกรณีที่เราเจอว่า Villi ถูกทำลายเนี่ยคุณหมอก็จะคอนเฟิร์มว่าเราเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้กลูเตนเขาก็จะแนะนำให้เราหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลูเตน เพราะฉะนั้นวิธีรักษาวิธีเดียวที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยภูมิแพ้กลูเตนดีขึ้นนะคะก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลูเตนหรือที่ตอนเนี้ยในท้องตลาดผลิตออกมาก็คืออาหารที่เป็นกลูเตนฟรีอะค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำความรู้จักกับกลูเตนกันนะคะว่ากลูเตนเนี่ยคืออะไรตัวกลูเตนเนี่ยเป็นโปรตีนที่เราพบในธัญพืชบางชนิดค่ะเช่นพวกข้าวสาลีข้าวไรซ์ข้าวบาเล่นะคะนอกจากนี้เรายังพบในพืชที่เป็นวงเดียวกันกับตัวข้าวสาลีเช่นพวกสเปลกับดูลัมค่ะนอกจากนี้ยังมีพืชชนิดใหม่ที่มีการบรีดขึ้นมานะคะโดยบรีดมาจากตัววีดกับไลน์ค่ะที่เรียกว่า Triticale ที่พูดมาเนี่ยธัญพืชพวกนี้มีความสำคัญยังไงก็คือถ้าในกรณีที่เราใช้ส่วนประกอบสำหรับทำอาหารมาจากพืชพวกเนี้ยค่ะให้เราตระหนักไว้เลยว่าพืชพวกเนี้ยมีกลูเตนเป็นส่วนประกอบ ถ้าจะเราถ้าเราจะนำมาทำอาหารกลูเตนฟรีเนี่ยห้ามมีธัญพืชพวกนี้อยู่ในอาหารเลยอะค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีพืชอีกชนิดหนึ่งที่เราควรระมัดระวังในการประกอบอาหารกลูเตนฟรีค่ะก็คือโอ๊ตตัวโอ๊ตเนี่ยข้าวโอ๊ตปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีกลูเตนแต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยการปลูกข้าวโอ๊ตอะค่ะเขาจะปลูกอยู่ใกล้ๆกับธัญพืชที่มีกลูเตนเช่นพวกข้าวสาลีข้าวไรซ์อะค่ะทำให้เกิดการ contaminate ในการแบบว่าที่มีลมพัดแล้วมีละอองเกสรปลิวไปปนเปื้อนอะค่ะ ทำให้ค่อนข้างจะป้องกันได้ยากทำให้มีการปนเปื้อนจากข้าวสาลีมาที่โอ๊ตอะสูงจึงบางประเทศเนี่ยเขาเลยออกกฎหมายสำหรับกลูเตนฟรีไปเลยว่าโอ๊ตเนี่ยก็เป็นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงในการทำกลูเตนฟรีอะค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวข้าวโอ๊ตเองเนี่ยก็จะมีโปรตีนที่มีลักษณะโครงสร้างคล้ายๆกับตัวกลูเตนที่พบในพวกข้าวสาลีข้าวไรซ์อะค่ะทำให้บางครั้งตัวแอนติบอดีในร่างกายของเราอะค่ะอาจจะมีการ cross reactivity เหมือนคล้ายๆกับว่าเขาคิดว่ามันเป็นโปรตีนกลูเตนน่ะค่ะบางคนเนี่ยเขาอาจจะเกิดปฏิกิริยาได้ไปกระตุ้นทำให้มีการเกิด inflammation ที่ intestine ลำไส้เล็กอะค่ะ ตัวกลูเตนนะคะเป็นโปรตีนที่เป็นไกลโคโปรตีนในพืชอะค่ะจะประกอบด้วยตัวไกลอะดีนแล้วก็กลูเตนินในบางกรณีเนี่ยถ้าเราไปอ่านส่วนประกอบอาหารนะคะเขาอาจจะใช้คำว่าไกลอะดีนก็คือเราอาจจะต้องเหมือนรู้ว่าตัวไกลอะดีนเนี่ยเป็นตัวแทนของโปรตีนกลูเตนเหมือนกัน เพราะในบางครั้งการแสดงฉลากอะค่ะเขาอาจจะไม่ได้แสดงตรงๆว่ามันคือกลูเตนนะเขาอาจจะใช้เป็นพวก modify อะค่ะอาจจะใช้คำว่า Gliadin แทน สำหรับการใช้กลูเตนในวงการประกอบอาหารนะคะกลูเตนเนี่ยเขามีคุณสมบัติเป็นคล้ายๆเป็นกาวที่เพื่อทำให้อาหารคงรูปอะค่ะเขานิยมใช้เป็นตัว anti tagging ก็คือเหมือนป้องกันไม่ให้พวกอาหารที่ลักษณะเป็นผงแห้งอะค่ะจับตัว
เป็นก้อนเนื่องจากว่าเขาจะช่วยในการดูดความชื้นพวกเนี้ยเราจะเจออยู่ในพวกseasoning อะค่ะพวกผงปรุงรสหรือว่าพวกนมผงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นพวกที่ใช้กลูเตนเป็น food additive ที่เป็น bulking agent หรือ filler อะค่ะเพื่อช่วยเพิ่มเนื้อสัมผัสอาหารเช่นพวกเนื้อเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขานิยมใส่เข้าไปแล้วก็จะเจอในพวก thickening agent ก็คือเป็นสารเพิ่มความเหนียวความหนืดให้เนื้ออาหารน่ะค่ะพวกเนี้ยก็จะเจอในพวกsalad dressing อะค่ะน้ำสลัด ซึ่งเวลาที่เราเลือกใช้อะค่ะเราควรจะอ่านส่วนประกอบให้ดีว่าอาหารที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีการใช้กลูเตนเป็น food additive เข้าไปหรือเปล่าค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกลูเตนฟรีในแต่ละประเทศค่ะซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยนิยามของคำว่ากลูเตนฟรีเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะในวันเนี้ยก็จะพูดเกี่ยวกับกลูเตนฟรีของ Codex ซึ่งเป็นองค์กร ของโลกอะค่ะที่เขากำหนดนโยบายหลักเพื่อให้ประเทศต่างๆในโลกเนี้ยเอาไปใช้ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับแต่ละประเทศนั้นๆแล้วก็จะพูดถึงประเทศหลักๆที่เราเป็นคู่ค้าสำหรับประเทศไทยนะคะก็คือ USA แคนาดา EU แล้วก็ออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็พูดถึงกฎหมายของไทยด้วยค่ะเริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็จะพูดถึงกฎระเบียบของ Codex เกี่ยวกับกลูเตนนะคะ ตัวกลูเตนฟรีของ Codex เนี่ยเขาจะไม่ให้อาหารที่มีการใส่ตัววีตไลน์บาร์เลย์โอ๊ตหรือว่าพวกพืชที่เป็นวงเดียวกันหรือไฮบริดก็คือที่พูดไปแล้วเป็น Triticale หรือว่า Spelt อะค่ะเข้าไปในอาหารเลยแต่ในกรณีที่อาหารมีพืชพวกนี้อะค่ะถ้ามีการลิดทำให้ปริมาณกลูเตนลดลงก็คือด้วย process อื่นเช่นความร้อนสูงความดันสูงหรือเอนไซม์ย่อยอะค่ะเขาอนุญาตให้มีกลูเตนใน product ได้อะน้อยกว่า20 ppm ซึ่งอันเนี้ยอาจจะทำให้หลายคนน่ะค่ะเข้าใจผิดว่าอาหารกลูเตนฟรีอะไม่มีกลูเตนเลยแต่จริงๆแล้วอะเขาอนุญาตให้มีได้20 ppm ค่ะระดับ20 ppm เนี่ยเกิดจากว่าอ่า เนื่องจาก Scientific Data อะค่ะเขาทำการรีเซิร์ชมาแล้วว่าเอ่อระดับเนี้ยจะไม่ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรค Celiac Disease น่ะค่ะมีอันตรายหรือว่าแสดงอาการค่ะเขาก็เลยกำหนดให้ได้ที่20 ppm นอกจากนี้นะคะตัว Codex เนี่ยเขายังกำหนดอาหารอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Food Reduced Gluten Content ซึ่งแตกต่างจากตัวกลูเตนฟรีนะคะเขาอนุญาตให้มันมีพวกธัญพืชที่มีกลูเตนได้เนี่ยแต่อยู่ในปริมาณที่20ถึง100 ppm ค่ะก็คืออันเนี้ยเป็น Food Reduced Gluten Content ในบางกรณีอะค่ะถ้าไปตามต่างประเทศอะค่ะเราอาจจะเห็นตัว label ว่ามันเป็นพวก low gluten อย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่แพ้กลูเตนน่ะค่ะ ว่าอาจจะเหมือนมีทางเลือกมากขึ้นในกรณีที่เราไม่แพ้มีอาการไม่แพ้มากอะค่ะเลือกรับประทานได้สำหรับสหรัฐอเมริกานะคะเขามีกฎหมายเกี่ยวกับอาหารกลูเตนฟรีเนี่ยเมื่อปี2014จากตัว FDA ของเขาเองอะค่ะ เขาก็มีการอธิบายว่าตัวกลูเตนคืออะไร ก็คือตัวกลูเตนของเขาเนี่ยคือธัญพืชที่เป็นโปรตีนที่ได้จากธัญพืชที่มีกลูเตนเป็นส่วนประกอบก็คือวีตไ e บา r ่วีตไ e บา r ่นะคะโดยอันเนี้ยจะไม่รวมโอ๊ตเพราะว่าโอ๊ตโดยธรรมชาติเนี่ยเขาไม่มีกลูเตน ก็คือตัวกลูเตนฟรีของอเมริกาเนี่ยจะประกอบด้วยอาหารที่ไม่มีวีตไ e บา r ่ ส่วนในกรณีที่ Product อะค่ะจะ label ว่า gluten free ถ้า Product นั้นเนี่ยไม่มีกลูเตนโดยธรรมชาติเช่นพวกอ่าแครอทหรือผลไม้อื่นๆที่ไม่มีกลูเตนน่ะค่ะสามารถ label ว่าเป็น gluten free ได้เลย
แต่ในกรณีที่อาหารนั้นน่ะเป็นมีพวกธัญพืชที่มีกลูเตนน่ะค่ะห้าม label ด้วยกลูเตนฟรีเลยแต่ในกรณีอันนี้คือเหมือนโคเดกค่ะถ้ามีในปริมาณที่น้อยกว่า20 ppm เนี่ยสามารถ label ว่ากลูเตนฟรีได้ส่วนการแสดงฉลากเนี่ย ทุกประเทศอะค่ะเขาจะบางประเทศเขาจะกำหนดเรื่องไซซ์หรือว่าวิธี label ด้วยว่าควรจะมีไซซ์ตัวหนังสือเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะในประเทศของอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่กำหนดเรื่องไซซ์หรือสีแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาจะเนื่องจากว่าเขามีปริมาณใช่ไหมคะเขาจะกำหนดวิธีทดสอบผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยว่าควรจะใช้วิธีใดในการทดสอบเพื่อหาปริมาณที่ถูกต้องอะค่ะ ว่ามีการปนเปื้อน20 ppm หรือเปล่าหรือว่ามากกว่านั้นเพื่อตรวจสอบว่าการแสดงฉลากกลูเตนฟรีเนี่ยถูกต้องไหมเพื่อเป็นประโยชน์เกี่ยวกับของผู้บริโภค นอกจากนี้นะคะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนอกจากการ label ว่า gluten free แล้วเนี่ยเขายังมีการ label ว่า no gluten free of gluten without gluten ซึ่งเขาอนุญาตให้ label ด้วย3คำนี้ได้แต่ถ้า3คำนี้อะค่ะมีการตรวจสอบแล้วว่าทำผิดกฎจากคำนิยามของ gluten free อะค่ะก็คือมีปริมาณมากกว่า20 ppm หรือว่าใส่พืชที่มีอ่า โปรตีนของกลูเตนอยู่เนี่ยก็จะมีการเรียกคืนสินค้าแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายอะค่ะแต่ทางอเมริกานะคะเขาจะแตกต่างจากโคเด็กนิดหนึ่งก็คือเขาจะไม่มีการให้แสดงฉลากว่าเป็น low gluten หรือ very low gluten ในตัว product อะค่ะจะมีแค่คำว่า gluten free สำหรับแคนาดานะคะตัวแคนาดาเนี่ยเขาจะกำหนด gluten free เหมือนกับตัวของอเมริกาเลยก็คือจะต้องกำหนด gluten free สำหรับตัวโปรตีนที่ contain กลูเตนน่ะค่ะโดยของแคนาดาเนี่ยเขาจะรวมโอ๊ตเข้าไปด้วยแต่อเมริกาไม่มีโอ๊ต แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับตัวปริมาณเหมือนกันก็คือน้อยกว่า20 ppm label ได้ว่าเป็น gluten free นอกจากนี้นะคะเขาอาจจะมีให้ไปดูว่าตัวการ label ว่าgluten free เนี่ยต้อง declare ว่า มีการตั้งใจใส่หรือไม่ตั้งใจใส่ในกรณีที่น้อยกว่า20 ppm เนี่ยควรจะเป็นการแบบไม่ตั้งใจใส่ไม่ตั้งใจใส่ในที่นี้ก็คือเกิดการ contamination ระหว่างการผลิตอะค่ะเช่นโรงงานมีการผลิต gluten product กับ gluten free product ใช่ไหมคะเกิด cross contamination ในโรงงานน่ะค่ะแล้วมันมี product gluten free ที่มีกลูเตนปนเปื้อนอย่างเงี้ยค่ะ ทางโรงงานต้องยืนยันได้ว่ามันเป็นการไม่ตั้งใจใส่ด้วยการใช้ GHP หรือว่า HACCP มาควบคุมอะค่ะก็สามารถ label ได้ว่าเป็น gluten free อันเนี้ยค่ะแคนาดาค่ะเขาจะมีวิธีการให้ดูว่าเราสามารถมองหากลูเตนฟรีในฉลากอาหารได้ยังไงนะคะในตอนแรกเนี่ยเขาแนะนำให้ดูจาก ingredient ก่อนตัว ingredient นะคะตัวที่เป็นตัวแดงอะค่ะ BROW นะคะหมายถึง Barley Rye Oat Wheat ค่ะก็คือให้มองหา4ตัวเนี้ยในฉลากตรงส่วนประกอบอะค่ะถ้ามีก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยไม่ใช่กลูเตนฟรีแต่ในกรณีที่เราหาไม่เจอค่ะมันอาจจะเป็นhidden gluten อยู่ในส่วนประกอบอื่นๆเช่น modified starch หรือว่าเบกกิงโซดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมาดูในส่วนที่เป็นคอนเทนต์ซึ่งอยู่ใต้ ingredient น่ะค่ะ ว่ามีตัวคอนเทนต์ว่าเป็น Milk เป็นพวก Wheat Rye Barley Oat ตามที่เป็นธัญพืชที่มีกลูเตนหรือเปล่าอะค่ะหรือในบางครั้งอย่างที่บอกอะค่ะอาจเกิด cross contamination ในรายผลิตอะค่ะอาจจะมาอยู่ตรง main content ได้ซึ่งถ้าเราไม่เจอพวกนี้เลยอะค่ะในฉลากก็ให้ assume ได้ว่ามันเป็น gluten free ในกรณีที่ product อะไม่ label ว่าเป็น gluten free นะคะ นอกจากนี้แล้วอะค่ะอาจจะไปมองหาพวกสัญลักษณ์ที่อยู่
สัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ใน Product อะค่ะตรงช่วงท้ายอะค่ะว่ามีสัญลักษณ์พวกนี้หรือเปล่าถ้าสัญลักษณ์พวกนี้แสดงอยู่อะค่ะก็จะถือว่าเป็น Product gluten free เหมือนกัน ค่ะสำหรับสหภาพยุโรปนะคะเขาก็จะให้คำนิยามเกี่ยวกับกลูเตนว่ากลูเตนเนี่ยประกอบด้วยโปรตีนที่มาจากวีตไรซ์บาร์เลย์โอ๊ตเหมือนกันแล้วก็มาจากพืชลูกผสมรวมถึงตัว Triticum species ด้วยอะค่ะซึ่งเป็นพืชที่ผสมมาจากวีตกับไรซ์นะคะ นอกจากนี้เขายังให้คำบรรยายเกี่ยวกับตัวอาหารที่มีเกี่ยวกับการคอนเทนตัวกลูเตนที่มีการ modify เข้าไปแล้วก็ให้ใช้คำดูตรงประโยคข้อ2นะคะให้ใช้คำว่า suitable for people intolerant to gluten หรือ suitable for celiac ได้ อันเนี้ยเป็นคำแนะนำในฉลากที่เราสามารถใส่เข้าไปได้ในตัว product ที่เป็น gluten free อะค่ะทาง EU เขาแนะนำ นอกจากนี้นะคะนอกจากฉลากกลูเตนฟรีแล้วทาง EU ยังมีฉลากคำว่า Very Low Gluten ได้ Very Low Gluten เนี่ยก็จะแตกต่างจากกลูเตนฟรีของ EU กลูเตนฟรีของ EU ก็คือน้อยกว่า20 ppm แต่ Very Low Gluten เนี่ยคือน้อยกว่า100 ppm ค่ะระดับมันก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศอย่างของ Codex ก็คือ Low Gluten 20-100 ppm EU Very Low Gluten น้อยกว่า100 ppm เนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะเลือก ingredient มาประกอบอาหารน่ะค่ะเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับฉลากของแต่ละประเทศก่อนเริ่มจากการดูว่า product มาจากประเทศอะไรแล้วมีการ label ว่าอะไรแล้วก็ไปดูกฎหมายของเขาอะค่ะว่าเราเลือก gluten free สมมุติเราเลือก gluten free มาจากอเมริกาเราก็ต้องเข้าใจไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีหรือมีน้อยกว่า20 ppm ในกรณีที่เราเลือกฉลากว่า Very low gluten เราก็ต้องเข้าใจเอาไว้ก่อนว่ามันสมมุติมันมาจาก EU ใช่ไหมคะเราก็ต้องเข้าใจว่ามันมีกลูเตนนะแต่มันมีที่น้อยกว่า100 ppm อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะคะเขาค่อนข้าง strict ค่ะก็คือเขาอะจะไม่อนุญาตให้มีกลูเตนเลยในฉลากกลูเตนฟรีก็คือเขาจะใช้คำว่าห้ามมี detectable gluten ในกรณีนี้ค่ะแสดงว่ากลูเตนฟรีทุกชนิดเนี่ยถ้าเราจะ label เราต้องคอนเฟิร์มก่อนว่า product นั้นๆน่ะไม่มีกลูเตนจริงๆหรือว่าในกรณีที่ product มีโอ๊ตอะค่ะ ก็ให้ก็ไม่สามารถ label ว่าเป็น gluten free ได้เลยแล้วก็ตัว malt ด้วยนะคะตัว malt เนี่ยเกิดจาก process ที่เรานำข้าวสาลีไปหมักใช่ไหมคะข้าวลายอะค่ะไปหมักก็แสดงว่ามันมีกลูเตนทางออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็จะไม่อนุญาตให้ label ว่า gluten free ได้เลย นอกจากนี้นะคะออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเขายังมีตัวฉลากที่แสดงคำว่า low gluten ด้วยแต่ low gluten ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่0.02%กลูเตนค่ะอันเนี้ยก็จะเป็นความแตกต่างของแต่ละประเทศนะคะสำหรับประเทศไทยค่ะประเทศไทยเนี่ยก็ถ้าเราต้องการอ่านโดยละเอียดนะคะแนะนำให้เข้าไปอ่านในประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่3/4ค่ะฉบับเนี้ยเขาก็จะให้คำนิยามกลูเตนเลยว่ากลูเตนเนี่ยคือโปรตีนที่ได้จากเมล็ดธัญพืชบางชนิดได้แก่ข้าวสาลีข้าวไรซ์ข้าวเมล็ดและข้าวโอ๊ตซึ่งส่วนใหญ่แล้วกฎหมายของเราค่ะจะยึดตาม Codex ในเนี้ยก็จะมีคำนิยามของธัญพืชด้วยนะคะว่าธัญพืชคืออะไรพืชหัวคืออะไรแล้วก็การแสดงฉลากว่าอาหารไม่มีกลูเตนเนี่ยมีเกณฑ์ยังไงบ้างค่ะก็คือดูได้จากข้อ1กไก่ขอไข่ขอควายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คำที่ต้องใช้แสดงในฉลากเราจะใช้คำว่าไม่มีกลูเตนหรือว่ากลูเตนฟรีเท่านั้นในกรณีที่เราเป็น product gluten free แล้วมีการกระบวนการ process ในการผลิตอาหาร
จากกลูเตนฟรีไปแล้วเนี่ยเราต้องมีการระบุด้วยว่าผ่านกระบวนการกำจัดกลูเตนหรือคำภาษาอังกฤษว่า being specially processed to remove gluten ลงไปในผลิตภัณฑ์ด้วย นอกจากนี้นะคะของเราเนี่ยยังมีการระบุวิธีตรวจวิเคราะห์กลูเตนเข้าไปด้วยว่าในกรณีที่เราจะเคลมพรอดักต์เราว่าเป็นกลูเตนฟรีอะค่ะที่มันต้องน้อยกว่า 20 ppm เนี่ยเราควรใช้วิธีไหนในการตรวจวิธีที่เราควรใช้ในการตรวจนะคะก็คือใช้วิธีเป็น immunological method คืออันเนี้ยเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะคะมันเป็นวิธีประมาณไหนแล้วก็ใช้ detection limit ประมาณ 10 ppm อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อใช้ในการตรวจคอนเฟิร์มอาหารกลูเตนฟรีอันเนี้ยเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับการแสดงฉลากอาหารไม่มีกลูเตนของประเทศไทยนะคะซึ่งเวลาที่อย่างที่บอกไปแล้วว่า ingredient ที่เราใช้อะค่ะเราต้องดูก่อนว่ามาจากประเทศไหนแล้วฉลาก label ว่าอะไรแล้วเข้าไปดูในกฎหมายอะค่ะว่ากฎหมายเขาอะให้คำนิยามยังไงในเบื้องต้นนะคะก็คือ จำไว้เลยว่าตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยกลูเตนฟรีคือไม่มีกลูเตนแน่ๆส่วนประเทศอื่นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเขาให้คำนิยามว่าอะไรบ้างซึ่งข้อแตกต่างก็จะเป็นกลูเตนที่มาจากธัญพืชอะไรบ้างระดับเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่นำ ingredient ไปประกอบอาหารเนี่ยมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับฉลากกลูเตนฟรีก็คือฉลากกลูเตนฟรีจะไม่มีกลูเตนซึ่งจริงๆแล้วหลังจากที่เราฟังบรรยายเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเราจะเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วมันมีกลูเตนได้แต่มันมีได้แค่น้อยกว่า 20 ppm ยกเว้นของออสเตรเลียนิวซีแลนด์ที่มันไม่มีจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกใช้อะเราต้องระลึกไว้เสมอว่ามันมีในกรณีสำหรับร้านอาหารนะคะถ้าร้านอาหารหรือว่าประกอบอาหารในโรงแรมอะค่ะในกรณีที่เราใช้กลูเตนฟรีเนี่ยก็คือเราจะแนะนำว่าเราควรใช้ผลิตภัณฑ์หรือ product ingredient ที่มันไม่มีกลูเตนเลยอะค่ะเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเองแล้วก็ป้องกันการฟ้องร้องจะดีกว่า แล้วก็ยังมีข้อเข้าใจผิดว่าในพวก Personal Care หรือ Beauty Product หรือว่าพวกวิตามินหรือ Supplement น่ะค่ะไม่มีกลูเตนซึ่งจริงๆแล้วอะมันมีกลูเตนแต่มันแสดง ingredient ส่วนประกอบอะค่ะในรูปแบบอื่นเช่นคำว่า Hydrolyzed Wheat Hydrolyzed Oat Protein Texture Plant Protein อย่างเงี้ยค่ะมันจริงๆแล้วมันเป็นชื่ออีกชื่อเรียกหนึ่งของกลูเตนที่เขาเอาไปผ่านกระบวนการแล้วอะค่ะ แต่ตัวโปรตีนกลูเตนก็ยังอยู่กับการนำกลูเตนไปประกอบอาหารนะคะเราก็มักจะใช้ตัวบีทบาเล่ไลน์แล้วก็ทิติเคิลเนี่ยไปทำอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่ะเช่นข้าวสาลีเนี่ยเราก็จะเอาไปทำขนมปังพวกขนมอบซุปพาสตาซอสแล้วก็สลัดเดรสซิงส่วนบาเล่เนี่ยเราก็จะไปหมักเป็นม้องหรือทำเป็นสีผสมอาหารเป็นซุปเป็นเบียร์ หรือว่าไลน์เนี่ยก็ไปทำขนมปังหรือว่าเป็นเบียร์พวก Critical เนี่ยก็เอาไปทำเป็นขนมปังพาสตาได้อะค่ะซึ่งพวกเนี้ยก็จะทำให้เอ่อในครัวที่ประกอบอาหารกลูเตนแล้วจะทำตัวกลูเตนฟรีด้วยเนี่ยอาจจะต้องแบบแยกส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอันเนี้ยเราก็จะมาพูดถึงhidden allergen ที่มันอาจจะมีการปนอยู่ในอาหารหรือส่วนประกอบอาหารที่เราเลือกใช้ปรุงอาหารโดยที่เราไม่รู้นะคะเช่นซอยซอสก็คือซอสถั่วเหลืองอะค่ะเราอาจจะคิดว่ามันหมักมาจากถั่วเหลืองใช่ไหมคะจริงๆแล้วอะซอยซอสเนี่ยก็คือหมักมาจากตัวถั่วเหลืองกับข้าวสาลีค่ะในกรณีที่จะเลือกใช้ประกอบอาหารกลูเตนฟรีเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่า มันมาจากข้าวสาลีนะมันใช้ไม่ได้ เราอาจจะไปเปลี่ยนเป็นตัว Tamari แทนน่ะค่ะตัว Tamari เนี่ยเขาดัดแปลงใช้ process เดียวกันกับการทำซอยซอสเลยแต่เขาทำมาจากตัวซอย100%น่ะค่ะในกรณีที่จะเลือกใช้ ingredient น่ะเราก็ต้องรู้ที่มาที่ไปของมันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราเลือกใช้ตัว Food Seasoning หรือว่าตัว Food Flavor อะค่ะเราก็ต้องดูส่วนประกอบเหมือนกันอย่างที่บอกไปว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาเป็นผงใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกไปเขาจะมีคุณสมบัติเป็น anti cracking ใช่ไหมคะป้องกันการ ก็จะใช้ Food Additive ที่มาจากพวก Wheat อะค่ะแสดงว่าตัว Food Seasoning หรือ Food Flavor เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้มี Wheat เป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้นด้วยเราก็ต้องดูฉลากหรือว่าถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ต้องถามตัว Supplier หรือผู้ผลิตเลยว่ามี Wheat หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะตัว Food Coloring ก็เหมือนกันในตัว Food Coloring เนี่ยส่วนใหญ่พวกที่เป็น Caramel Color อะค่ะเขาอะจะใช้ตัวพวก Wheat หรือ Barley Malt อะ มา develop ให้มันเป็นคาราเมลคัลเลอร์อะค่ะซึ่งส่วนใหญ่พวกเนี้ยมักจะอยู่ในพวกแคนดีหรือว่าพวกสแน็กอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบดูว่าตัวคาราเมลคัลเลอร์เนี้ยมาจาก Wheat หรือว่า Barley หรือเปล่าอันเนี้ยก็จะเป็นตัว gluten ที่มัน hidden อยู่สำหรับพวกซุปซอสนะคะก็จะมีการใส่พวก Barley หรือ Wheat เข้าไปเป็นเพิ่มความเหนียวความหนืดอะค่ะเราก็ต้องอ่านตัว ingredient ให้ชัดเจนเหมือนกัน ว่ามันมีซ่อนอยู่หรือเปล่านอกจากนี้นะคะพวกที่แบบมักจะเจอบ่อยๆของพวกสลัด dressing ค่ะที่เอาพวกหวีพวก malt อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปใส่เข้าไปโดยที่บางครั้งเนี่ยตัวหวีอะค่ะ ingredient ที่เขาใช้ในการ declare ในฉลากอะค่ะเขาจะใช้คำว่า modified starch ซึ่งเราอะจะไม่รู้เลยว่ามันมาจากอะไรใช้คำว่า starch อย่างเดียว ก็จริงๆแล้วมันอาจจะมาจากตัวคอร์นก็ได้ข้าวโพดก็ได้มันฝรั่งก็ได้หรือมาจากข้าวสาลีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูลึกลงไปอีกแล้วก็การทำสลัด dressing ใช่ไหมคะก็จะมีการใช้ malt vinegar ก็คืออาจจะมาจากข้าวบาเล่ก็ได้อะค่ะนอกจากนี้ยังมีพวกinstant powder ที่มันเป็นผงอะค่ะ พวกเป็น instant coffee baking powder อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมาจาก wheat ได้เหมือนกันแล้วก็พวก processed meat เช่นพวกไส้กรอกหรือว่าเนื้อเทียมเขาก็จะใช้พวกเป็นเพิ่มสัมผัสเนื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันอาจจะแบบ contain wheat ได้เหมือนกัน แล้วก็มีเบียร์นะคะเบียร์ที่แบบเขาชอบเอาข้าวบาเล่ไปหมักอะค่ะก็อาจจะมีหวีดปนเปื้อนซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไปดูฉลากเบียร์บางครั้งอะเขาก็จะไม่ declare เลยว่ามันมีหวีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวก Brewer wheat yeast ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น by-product ของการหมักเบียร์อาจจะมีการปนเปื้อนของหวีดมาได้อะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นยีสต์ที่ใช้ทำพวกเบเกอรีอะค่ะมันไม่ใช่ by-product ของการหมักเบียร์เนี่ยมันก็จะไม่มีวีตปนเปื้อนแล้วก็อาจจะแบบอย่าสับสนเกี่ยวกับยีสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในกรณีที่บางครั้งอะยีสต์ที่เอามาทำพวกชีสน่ะค่ะมันจะเป็นยีสต์ที่ได้จากการหมักข้าวลายอันเนี้ยเราก็ต้องดูไปว่ามันเป็นยีสต์ที่มาจากข้าวลายหรือเปล่าถ้าเป็นยีสต์ที่มาจากข้าวลายอะค่ะ ก็อาจจะมีกลูเตนปนเปื้อนเหมือนกันชีสนั้นก็ต้องเอ่อเหมือนห้ามเอามาประกอบอาหารพวกกลูเตนฟรีอะค่ะแล้วก็อย่างที่พูดไปว่าตัว Vinegar อะค่ะก็มักจะเป็น Malt Vinegar ที่หมักมาจากข้าวบาเลอย่างเงี้ยค่ะพวก Hidden Gluten ที่พูดมาทั้งหมดอะค่ะเป็น ingredient ที่ต้องระมัดระวังเวลาที่นำมาประกอบอาหารกลูเตนฟรี ในต่างประเทศอะค่ะในกรณีที่ฉลากกลูเตนฟรีไม่ใช่ฉลากไม่ใช่กลูเตนฟรีจริงๆเนี่ยเขาจะมีการ recall product ก็คือการเรียกคืนสินค้าการเรียกคืนสินค้าคือเรียกคืนสินค้าทั้ง shelf อะค่ะอย่างเช่นเราเห็นเป็น rice cracker ใช่ไหมคะแล้วมัน label ว่ากลูเตนฟรีแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ seasoning ที่มี wheat เป็นส่วนประกอบแล้วเขาไปตรวจเจอเขาก็จะเรียกคืน rice cracker ออกทั้ง shelf ซึ่งมันจะทำ ให้เกิดความเสียหายของ Product แล้วก็แบรนด์ได้ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับที่พูดมาก็คือตัว Hidden Allergen ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็จะเป็นเอ่อตัวอย่างของการเรียกคืน Product อันเนี้ยเป็นตัวบะหมี่ค่ะบะหมี่ที่เป็นSoy and Ginger Beef with Hokkien Noodle อันเนี้ยขายอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า Coles แล้วก็ ICA ที่ออสเตรเลียค่ะเขามีการ label ว่ากลูเตนฟรีที่ข้างหน้ากล่องอะค่ะแต่พอพลิกเข้าไปที่หลังกล่องอะเขาเขียนว่า contain gluten
ซึ่งมันเป็นการแสดง label ที่ผิดอะค่ะเวลาที่เราไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์น่ะเราควรจะต้องดูฉลากให้ครบถ้วนในกรณีที่เรา concern ว่าเราจะนำไปประกอบอาหาร gluten free ใช่ไหมคะอันเนี้ยเราก็จะทางofficial ของเขาอะค่ะก็จะเรียกคืนสินค้าไปทำให้แบบเสียหายอะค่ะเป็นข้อเสียของการ label ที่ผิดแล้วก็จะส่งผลเสียต่อผู้ประกอบอาหารแล้วก็ผู้บริโภคด้วย ส่วนสำหรับอันนี้นะคะเป็นไส้กรอกเนี่ยอันเนี้ย label ว่าเอ่อไม่ได้ label ว่า gluten free แล้วก็ไม่ได้ label ว่ามี gluten เป็นส่วนประกอบแต่จริงๆแล้วมี label มี gluten เป็นส่วนประกอบเนื่องจากว่ามีการสุ่มแล้วก็ไปตรวจเจออะค่ะเขาก็โดนรีเอ่อ recall สินค้าเหมือนกันซึ่งไส้กรอกเนี้ยถ้าเรานำมาประกอบอาหารสำหรับผู้ป่วยกลูเตนใช่ไหมคะเขาก็อาจจะเกิดการแพ้ได้ ทำให้การที่เอา2เคสเนี้ยมาพูดอะค่ะก็คือวัตถุประสงค์ก็คือจะเน้นย้ำว่าผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบอาหารเนี่ยควรจะมั่นใจในฉลากหรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยอาจจะถามจากซัปพลายเออร์ที่เราซื้อมาอะค่ะว่าเป็นอาหารที่ปลอดกลูเตนจริงๆก่อนที่จะนำมาประกอบอาหารน่ะค่ะเพื่อป้องกันการฟ้องร้องหรือว่าเพื่อให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์สูงสุดในความปลอดภัยอะค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องปริมาณของกลูเตนที่พูดมาว่า20 100 20ถึง100อยอย่างเงี้ยค่ะวิธีการตรวจหรืออย่างที่ฉลากผิดเมื่อกี้นี้ว่าไส้กรอกอะค่ะจริงๆแล้วมีกลูเตนแต่ว่าไม่ได้แสดงว่ามีกลูเตนเนี่ยวิธีที่ใช้ทดสอบก็คือตัว Enzyme Linked Immunosorbent Assay หรือว่าที่เรียกกันว่าตัว ELISA ค่ะตัว ELISA เนี่ยจะเป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างตัวแอนติบอดีกับตัวโปรตีนกลูเตน ซึ่งเป็นวิธีที่ตัวofficial หรือว่ารัฐบาลแล้วก็พวก lab service ต่างๆอะค่ะเลือกใช้เนื่องจากว่ามันเป็นการตรวจสารก่อภูมิแพ้โดยตรงตัวกลูเตนโดยตรงอะค่ะแล้วก็ทราบปริมาณได้ส่วนวิธีอื่นๆที่มีใช้อะค่ะเช่น polymerase chain reaction หรือว่าตัว lateral flow ที่คล้ายๆกับตัว test kit ที่เราตรวจโควิดอะค่ะมันจะขึ้นเป็นแค่แถบอันเนี้ยจะไม่สามารถทราบปริมาณได้ใช่ไหมคะก็คือมันจะไม่เหมาะกับการนำมาตรวจผลิตภัณฑ์ gluten free เนื่องจากมันจะไม่ทราบปริมาณอันเนี้ยมันแต่ว่าตัว ELISA อะค่ะมันจะเหมาะกว่าเนื่องจากทราบปริมาณ โดยจะเห็นจากรูปอะค่ะมันจะมีตัวแอนติบอดียื่นออกมาแล้วก็จะมีตัว target protein เป็นออกสีส้มๆชมพูๆอะค่ะแล้วก็มีแอนติบอดีอีกตัวหนึ่งมาเกาะข้างบนอันเนี้ยค่ะจะเรียกว่าตัว Sandwich ELISA เป็นการเอ่อเกาะกันของแอนติบอดี2ตัวแล้วมีปฏิกิริยาทำให้มันเปล่งแสงแล้วก็วัดปริมาณตัว allergen protein ที่มันเกาะอยู่ตรงกลางอะค่ะสามารถบอกปริมาณได้ ค่ะอันนี้เราก็จะมาเข้าเกี่ยวกับตัว Gluten Free Kitchen นะคะในกรณีที่เราจะทำครัวของเราให้เป็นตัว Gluten Free Kitchen เนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยค่ะเริ่มแรกเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่มาจากบุคคลนะคะเราก็ควรจะมีการ educate แล้วก็เทรนสตาฟอย่างเช่นวันเนี้ยค่ะก็คือควรจะมีการบรรยายให้เห็นความสำคัญของความปลอดภัยของป่วยโรค CIAP-4 แล้วก็กลูเตนที่เราต้องคำนึงถึงว่ามันคืออะไรกลูเตนฟรีมีความหมายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ให้ทุกคนตระหนักว่าผลิตอาหารกลูเตนฟรีเนี่ยมีประโยชน์ยังไงกับผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วิธีปฏิบัติตัวเวลาประกอบอาหารก็คือต้องใช้เสื้อผ้าที่สะอาดแล้วก็เหมาะสมในการปฏิบัติ แล้วก็ไม่แชร์ตัวอุปกรณ์น่ะค่ะเช่นพวกถุงมือหรือหมวกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกับผู้ที่ประกอบอาหารที่มีกลูเตนนอกจากนี้นะคะเราจะต้องทำการ identify แล้วก็ separate ก็คือเหมือนเราต้อง label แล้วก็แยกตัวเครื่องครัวที่ใช้แล้วก็ตัว ingredient ต่างๆที่ใช้ประกอบอาหารน่ะค่ะออกมาจาก
ตัวที่มีกลูเตนแล้วก็แยกส่วนให้เห็นชัดเจน label ให้เห็นชัดเจนเพื่อป้องกันความสับสนแล้วก็หยิบผิดเวลาที่มาประกอบอาหารได้อะค่ะแล้วก็ไอ้พวกที่มันเป็นซอสหรือแยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะใช้แบบเป็นขวดบีบอะค่ะไม่ควรจะใช้เป็นกระปุกที่ใช้ที่ตักอะค่ะเนื่องจากว่าอาจจะมีการปนเปื้อนแบบไม่ตั้งใจเวลาใช้ช้อนเดียวกันตักที่มันมีกลูเตนกับไม่มีกลูเตนน่ะค่ะมันจะมีการปนเปื้อนกันได้ นอกจากนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าต้องมีการทำความสะอาดแล้วก็แยกส่วนชัดเจนของกลูเตนแล้วก็ไม่มีกลูเตนแล้วก็ภาชะพวก kitchen utensil อะค่ะพวกที่เป็นแบบเขียงหั่นหรือว่าเป็นหม้อเป็นกระทะอย่างเงี้ยค่ะก็ควรใช้ตัว material ที่มันไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ไม้อะค่ะที่มันจะแบบสติ๊กติดอยู่กับตัวพื้นผิวอะค่ะล้างออกยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรเนื่องจากว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่มีกลูเตนส่วนใหญ่มันจะเป็นผงใช่ไหมคะมันอาจจะมีการฟุ้งกระจายแล้วก็แบบติดทำให้ล้างออกยากอะค่ะควรจะใช้แบบภาชนะที่เป็นลื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้ล้างออกง่ายนะคะ นอกจากนี้ตัว Kitchenware นะคะอาจจะต้องคำนึงถึงว่าอันไหนที่มีความเสี่ยงล้างให้สะอาดเช่นอย่างตัวเครื่องปิ้งขนมปังอะค่ะในกรณีที่เราทำขนมปังที่มีกลูเตนกับไม่มีกลูเตนใช่ไหมคะก็ควรจะแยกไปเลยเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดค่อนข้างยากอะค่ะ นอกจากนี้นะคะเวลาทำคุกกิ้งอะค่ะเราก็ไม่ควรจะ reuse ตัวน้ำที่ใช้ในการต้มน้ำมันที่ใช้ผัดแล้วก็เอ่อตัวเชฟผู้ทำอาหารน่ะค่ะควรจะต้องทราบแน่ชัดอย่างถูกต้องว่า ingredient นั้นน่ะเป็น gluten free แล้วก็สูตรที่ใช้อะค่ะใช้ ingredient นั้นในการทำแล้วก็เอ่อ พวก ingredient น่ะค่ะก็ควรจะปิดฝา cover เอาไว้ตลอดเนื่องจากว่าเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายแล้วก็ควรระมัดระวังในการใช้พวกอุปกรณ์เช่นตัว convection หรือว่า fan oven น่ะค่ะเนื่องจากว่าจะทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของเส้นได้แล้วก็ตัวอะไรที่มันเป็นพื้นผิวสัมผัสอะค่ะในกรณีเช่นพิซซาอย่างเงี้ยค่ะก็ควรถ้าเราทำพิซซาที่มันไม่มีกลูเตนน่ะค่ะเราก็ไม่ควรจะวางไว้บนเขาเรียกอะไร rack โดยตรงอะค่ะควรจะมีตัวเอ่อ oven surface อันอื่นมาวางรองไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะเอ่อแต่ว่าในแล้วก็การใช้ตัวแป้งอะค่ะถ้าเราใช้แป้งสาลีใช่ไหมคะในครัวที่มีทั้งกลูเตนแล้วก็ไม่มีกลูเตนน่ะจากการแนะนำของประเทศอังกฤษอะค่ะเขาแนะนำว่าควรจะพื้นที่เนี่ยควรจะห่างกันประมาณ2เมตรแล้วก็เอ่อ ทำความสะอาด management ให้ดีเนี่ยก็จะสามารถทำให้เป็น gluten free kitchen ได้แต่ว่าคุณห่างประมาณ2เมตรเพื่อป้องกันการแพร่กระจายอะค่ะส่วนสำหรับ cooking area นะคะเราควรจะทำความสะอาดอยู่เสมอทั้งก่อนทำแล้วก็หลังทำเพื่อป้องกันการ contaminate แล้วก็ควรจะดู workflow ให้ดีด้วยระยะเวลาอาจจะแบบ prepare เตรียมตัว gluten free ก่อนแล้วค่อยทำ gluten ทีหลังหรือว่าในกรณีที่แบบลูกค้าออร์เดอร์มาทั้ง2อย่างพร้อมกันก็ต้องแบบแยก area ให้ชัดเจนแยก staff equipment utensil ต่างๆให้ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ จากที่พูดมาโดยสรุปการทำให้เกิด Gluten Free Kitchen นะคะก็จะมี5อย่างหลักๆก็คืออย่างแรกก็คือแยกทุกอย่างถ้าเป็นไปได้จากกลูเตนพดแยกทุกอย่างที่ทำกลูเตนกับกลูเตนฟรีไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวอุปกรณ์ ingredient ต่างๆนะคะแล้วก็ระลึกไว้เสมอว่าทุกอย่างสามารถ contaminate กันได้แล้วก็แยกดีไซน์ตัว Gluten Free Area ถ้าในกรณีที่มันต้องอยู่ด้วยกันน่ะค่ะก็อย่างที่ประเทศอังกฤษเขาแนะนำก็คืออยู่ห่างกันประมาณ2เมตรแล้วก็เวลาที่ก่อนเตรียมหลังเตรียมอาหารน่ะค่ะก็คือให้เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกคนสตาฟในห้องครัวอะค่ะตระหนักว่า
ตอนเนี้ยครัวเราอะมีส่วนของกลูเตนฟรีแล้วก็ตัวกลูเตนแล้วเรากำลังทำอาหารอะไรบ้างเนี่ยค่ะก็จะสามารถทำให้ครัวของเราเป็น gluten free kitchen ได้ สำหรับ gluten free restaurant นะคะก็คือเราสามารถทำให้เป็น gluten free restaurant ได้ก็คือมีการประสานงานระหว่างfront of house ข้างหน้าร้านน่ะค่ะกับกับห้องครัวโดยเวลาที่ลูกค้ามาอะค่ะเราก็ควรจะประสานงานกับห้องครัวให้ดีๆมีการเทรนสตาฟแล้วก็ให้ความรู้ไม่เฉพาะคนที่อยู่ในห้องครัวอะค่ะ ควรจะเป็นสตาฟข้างหน้าด้วยเกี่ยวกับว่าผู้ป่วยซีเรียสแค่ไหนเวลาที่เขาเกิดอาการแล้วก็ควรจะถามผู้ป่วยยังไงเวลาที่เขาจะออร์เดอร์ gluten free meals แล้วก็ procedure เวลาที่ข้างในเขาเตรียม gluten free meals อะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้เนี่ยเราตัวร้านอาหารเองเนี่ยก็ควรจะครีเอตตัว gluten free เมนูให้ชัดเจนมีการ label ให้ชัดเจนมีingredient list ให้ชัดเจนแล้วก็แจ้งลูกค้าไปเลยเพื่อความสบายใจว่าเรา manage ยังไงบ้างในกรณีที่ลูกค้าถามอะค่ะ ตัวสตาฟข้างหน้าเนี่ยก็ควรจะมีความรู้ตรงนี้ด้วยแล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ต้องเอ่อมีการเทรนสตาฟเวลาตอบคำถามต่างๆเกี่ยวกับ gluten free ว่าเราอะไม่มีการจัดการยังไงแล้วก็เทรนสตาฟว่าเราไม่ควรจะใช้อุปกรณ์ที่ใช้ในการเสิร์ฟอะค่ะปนกันกับอาหารที่มีกลูเตนนอกจากนี้ถ้าแบบเราอาจจะขอฟีดแบ็กจากลูกค้าอะค่ะ ว่าเขามารับประทานอาหาร gluten free แล้วเขาแบบมีอาการยังไงเรา management ดีไหมเพื่อแบบเราอาจจะได้ตัว loyalty มาจากลูกค้าให้เขากลับมารับประทานอีกอะค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของตัว gluten free เมนูอะค่ะซึ่งตัวอันเนี้ยก็จะเป็นร้านน้ำผลไม้ค่ะเขาก็จะบอกเลยว่าตัว gluten free ingredient ของเขาอะมีอะไรบ้างอย่างอันเนี้ย Mango Magic ใช่ไหมคะ เขามีกลูเตนฟรีแต่ว่าตัว Mango Tango Crush เนี่ยไม่ไม่ใช่กลูเตนฟรีเมนูเนี่ยค่ะเขาก็จะแจ้งชัดเจนแล้วก็ยังจะมีการแจ้งเกี่ยวกับสารก่อภูมิแพ้อื่นๆด้วยเช่น Crustacean Egg Dairy อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นเมนูที่เขาใช้ประกอบอาหารน่ะค่ะประกอบอาหารอย่างเงี้ยถ้าเป็นในกรอบตัวสีน้ำตาลน่ะค่ะ Pesto Barley อะค่ะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยจะดูได้จาก Allergen Index อะค่ะในเนี้ยเขาก็จะมีตัวกลูเตนอยู่ด้วยเป็นรูปเอ่อคล้ายๆตัวข้าวสาลีอะค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัวที่มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ Mango Chicken น่ะค่ะเขาจะไม่มีตัว Allergen อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะทราบได้ว่าตัวอาหารแต่ละประเภทเนี่ยมี allergen อะไรเป็นส่วนประกอบมีกลูเตนไหมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถออร์เดอร์ได้อย่างถูกต้อง สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูของร้านพิซซาค่ะเขาก็จะบอกเลยว่าพิซซาอันไหนบ้างที่เขาเป็นกลูเตนฟรีพิซซาค่ะจะดูได้จากตัวช่องแรกคอลัมน์แรกที่เป็นกลูเตนน่ะค่ะถ้าไม่มีจุดสีแดงอะคืออันนั้นน่ะเป็นพิซซาที่เป็นกลูเตนฟรีนอกจากนี้ทางร้านเขายังแอดวานซ์ไปอีกนะคะว่าอาจจะมีการปนเปื้อน ของบาง allergen ด้วยก็คือดูจากวงกลมที่เป็นโป่งๆอะค่ะไม่ใช่จุดแดงเข้มประมาณช่วง3บรรทัดแถวเนี้ยค่ะอันเนี้ยค่ะเขาก็จะมีบอกว่าอาจจะมีการปนเปื้อนซึ่งอันเนี้ยเป็นการปนเปื้อนภายในเอ่อคิตเชนน่ะค่ะหรือว่าอาจจะเป็นการปนเปื้อนของส่วนประกอบที่ได้มาอะค่ะเขาจะมีการเตือนด้วยตรงนี้ก็จะเป็นพิซซาที่เป็นกลูเตนฟรี นอกจากนี้นะคะเขายังมีการแจ้งเกี่ยวกับ ingredient ที่อยู่ในพิซซาอะค่ะว่าอันไหนมีกลูเตนบ้างไม่มีกลูเตนบ้างอะค่ะอย่างอันเนี้ยไม่มีกลูเตนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแจ้งหมด
ทั้งหมดที่ให้ดูเป็นเมนูอะค่ะมาจากประเทศออสเตรเลียนะคะซึ่งเขาค่อนข้างจะ strict เรื่องนี้มากเนื่องจากว่าประชากรเขาอะค่อนข้างจะมีการแพ้อะเลอร์เจนที่เยอะแล้วก็รุนแรงอะค่ะ นี้เราก็จะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวการแพ้สารก่อภูมิแพ้นะคะซึ่งจริงๆแล้วอะหลักมันเป็นหลักการเดียวกันกับceliac disease การแพ้กลูเตนเลยแต่ว่ามันมีความรุนแรงมากกว่าก็คือสามารถทำให้เสียชีวิตได้โดยทั่วโลกเนี่ยจับตามองตัวการแพ้สารก่อภูมิแพ้มากนะคะเนื่องจากว่าอ่าพบมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีถือได้เป็น global issue ได้เลยอะค่ะ ซึ่งอาการภูมิแพ้อาหารเนี่ยหรือ Food Allergy เนี่ยก็จะมีอาการคล้ายๆกับตัวceliac disease แล้วก็จะมีพวกขึ้นผื่นอะไรขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็จะมีอาการที่สำคัญที่บอกแจ้งไปแล้วก็คือ Anaphylaxis ก็คือหายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิตอะค่ะ แหล่งอาหารที่ทำให้เกิดสารที่ทำให้เกิดการแพ้นะคะก็จะเป็นโปรตีนทั่วๆไปอะค่ะที่เรารับประทานแต่ว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาเฉพาะผู้ที่แพ้เท่านั้นน่ะค่ะจาก2แหล่งนะคะหลักๆก็คือมีจากพืชแล้วก็จากสัตว์จากสัตว์ก็จะเป็นพวกนมไข่ปลาสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งถ้าเป็นจากพืชเนี่ยก็จะเป็นพวกถั่วเปลือกแข็งธัญพืช หรือแม้แต่บางประเทศเนี่ยเขาก็จะมีแพ้พวกผลไม้แล้วก็พวกผักด้วย อันเนี้ยค่ะเขาก็จะเรียกว่า Top 8เป็นสารก่อภูมิแพ้8ชนิดที่คนทั่วโลกประมาณ90%ที่เป็นโรคภูมิแพ้อาหารน่ะค่ะมักจะแพ้ก็คือข้าวสาลีนมไข่ไก่ถั่วลิสงถั่วเหลืองถั่วเปลือกแข็งสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งแล้วก็ปลาสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งก็คือพวกกุ้งปูน่ะค่ะ อันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับของแต่ละประเทศเหมือนกันตัว Codex อะก็คือ Big 8ที่พูดมาเมื่อกี้นี้แล้วก็รวมตัว Sunlight เข้าไปตัว Sunlight เนี่ยเขาจะกำหนดปริมาณอยู่ที่10 ppm หรือมากกว่านั้นน่ะค่ะที่ Sunlight มาใส่ในนี้ด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่โปรตีนนะคะแต่อาการแพ้เนี่ยมันเหมือนกันแล้วก็มีอาการรุนแรงเหมือนกันเขาก็เลยใส่เข้าไปในนี้ด้วยส่วน EU เนี่ยค่ะค่อนข้างจะเยอะ เยอะกว่าตัว Top 8 Big 8เมื่อกี้นี้ก็คือเขาจะเพิ่มตัว Lupin เข้ามาแล้วก็ Molasses แล้วก็มี Celery มีแพ้ Celery ด้วยนะคะแล้วก็มี Mustard Sesame ก็คือถั่วเป็นงาค่ะแล้วก็มี Molasses พวกหอยด้วยแล้วนอกจากนี้ตัว EU เองน่ะค่ะเขายังเพิ่มการแสดงฉลากสารก่อภูมิแพ้ในพวก Non-prepackaged ก็คือพวกในแซนด์วิชอะค่ะในกรณีที่เราประกอบ อาหารแซนด์วิชขายในร้านเราอะค่ะถ้าเราไปขายที่ EU อะเราจะต้อง label ฉลากสารก่อภูมิแพ้นี้ด้วยตัว EU เนี่ยเขาจะมีการแสดงฉลากสารก่อภูมิแพ้เป็นข้อกำหนดเลยนะคะว่าเราอะจะต้องแสดงฉลากใน ingredient เลยโดยใช้ตัวเข้มอย่างเงี้ยค่ะเป็น milk เป็นสารก่อภูมิแพ้ที่ต้องแสดงในฉลากใช่ไหมคะก็ต้องใช้ตัวเข้มใน ingredient ไปเลยอะค่ะ หรือว่าถ้าใน ingredient เราอะไม่มีสารก่อภูมิแพ้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเรามีใส่เราก็จะใส่คำว่า contain ลงไปในเนี้ยแล้วก็ใส่ Sulfite ไว้ข้างหลังอะค่ะวิธีดูฉลากสารก่อภูมิแพ้นะคะสำหรับ EU ในตัว EU อะค่ะก็คือสำหรับที่มันแตกต่างจากประเทศอื่นๆเริ่มตั้งแต่ปี2014อะค่ะก็คือตัว non-prepackaged food อย่างที่บอกไปว่าเค้กแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง label แล้วตัวที่เป็นdirect sale ในพวกรีสตอรองในคาเฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง label ด้วยแล้วก็แม้กระทั่งในออนไลน์อะค่ะเช่นเฟซบุ๊กหรืออะไรเงี้ยก็ต้อง label ให้ชัดเจน อย่างเช่นอันเนี้ยค่ะก็คือเขาจะบอกเลยว่าคล้ายๆกันก็คือเขาจะบอกทุกอย่างเช่นตัวเบอร์เกอร์อะค่ะ Barbecue Chicken Burger and Coleslaw ใช่ไหมคะเขาก็จะบอกเลยว่าตัวชิกเกนของเขาเนี่ยมีอะไรเป็นส่วนประกอบที่เป็นสารก่อภูมิแพ้บาร์บีคิวซอสเนี่ยมีอะไรแล้วก็ Coleslaw มีอะไรเวลาที่ลูกค้ามาอะค่ะเขาก็จะบอกว่าเขาแพ้อะไรตัวผู้ประกอบอาหารเนี่ยเขาสามารถแนะนำได้ว่าถ้าแพ้ตัวนี้ก็
หัวตัวนี้ไปอย่างเช่นในรูปเนี่ยเขาแพ้มัสตาร์ดใช่ไหมคะตัวมัสตาร์ดเนี่ยมีอยู่ใน coleslaw ก็สามารถขายตัวบาร์บีคิวชิคเก้นเบอร์เกอร์ได้โดยที่ไม่ต้องขาย coleslaw อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเมนูเนี่ยก็อย่างที่ให้เห็นตัวอย่างไปอะค่ะเขาก็จะบอกว่า contain allergen อะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอินโฟอะค่ะว่าเราจะต้องแสดงฉลากในอะไรสามารถไปดูได้ในลิงก์นี้เลยนะคะโดยเสิร์ชคำว่า New EU Food Allergen Labeling อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าในขายออนไลน์อะค่ะก็ต้องแสดงฉลากเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะตัวเริ่มต้นของการที่เราจะต้อง label ในพวกแซนด์วิชเค้กเนี่ยเริ่มมาจากว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปรับประทานแซนด์วิชที่สนามบิน Heathrow อะค่ะตัว Bucket แล้วก็เสียชีวิตเนื่องจากว่าเขาอะแพ้งาแล้วเขาไปซื้อแซนด์วิชนี้ที่ไม่มีการ label ว่ามีงาเป็นส่วนประกอบอะค่ะแล้วก็เสียชีวิต พ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เลยทำการฟ้องร้องแล้วก็ผลักดันให้เกิดกฎหมายนี้ขึ้นมาโดยกฎหมายเนี้ยเริ่มบังคับใช้ที่วันที่1เดือนตุลา2021นี้เองอะค่ะบางครั้งเขาเรียกกฎนี้เรียกว่านาตาชา Law เป็นการให้เกียรติชื่อของเด็กผู้หญิงคนนี้อะค่ะ สำหรับสหรัฐอเมริกานะคะก็จะมี8ตัวเหมือนกันค่ะแต่8ตัวของสหรัฐอเมริกาที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆก็คือประเทศอื่นๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวธัญพืชที่มีกลูเตนค่ะแต่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะใช้แค่วีตก็คือมันจะแตกต่างกันออกไปนะคะโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้มี9ตัวแล้วเพิ่มตัวงาขึ้นมาในปี2021ที่ผ่านมาค่ะ ของออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยก็จะมีการเพิ่มตัวลูปินถั่วลูปินขึ้นมาจะมีการเพิ่มเชลฟิชแล้วก็มีซีฟู้ดซีฟู้ดในที่นี้ก็คือพวกเพิ่มมอลลัสขึ้นมาพวกหอยอะค่ะแล้วก็มีวิธีแสดงฉลากก็คือมีทั้งใน ingredient แล้วก็ยังมาสรุปข้างล่างให้อีกค่ะวิธีการดู สำหรับญี่ปุ่นนะคะจะแปลกจากประเทศอื่นๆก็คือเขาจะมีตัวบังคับก็คือแถวบนบังคับต้องแสดงในฉลากแล้วก็มีตัวแนะนำที่ควรแสดงในฉลากแต่ถ้าไม่แสดงในฉลากก็ไม่เป็นไรไม่ผิดอะไรค่ะนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีปริมาณด้วยถ้าในกรณีที่ตัวแถวบนน่ะค่ะมีปริมาณน้อยกว่า10 ppm เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องแสดงในฉลาก สำหรับประเทศไทยนะคะเรายึดตามโคเด็กเหมือนเดิมค่ะก็คือ Big A 8ตัวต่างจากอเมริกาก็คือตรงนี้ค่ะ Cereal Containing Gluten ของอเมริกาเป็นแค่ Wheat โดยครั้งแรกที่เรามีออกกฎหมายนี้ก็คือ2014ค่ะแล้วก็2017เรา revise กฎหมายมาโดยเพิ่มตัวลิสต์ที่แบบไม่ต้องแสดงในฉลากก็คือพวกเอ่อ highly refined oil อย่างเงี้ยค่ะ Hidden allergen ก็คือเหมือนกับ Hidden gluten เลยค่ะเขาอาจจะมีการใส่เข้าไปโดยที่ไม่บอกเราหรือว่าแสดงฉลากโดยใช้อันอื่นๆน่ะค่ะตัว Hidden ที่เราต้องระวังก็เลยค่ะอยู่ได้ในสารได้เลยเช่นใน Milk อะค่ะก็เป็นพวกเบเกอรีโซดาหรือ Wheat ก็เป็นพวก Sura-Milk หรือว่าถ้าเป็นซอยเนี่ยก็อาจจะอยู่ในพวกรูปแบบของ emulsifier ถ้าเป็นฟิชเนี่ยก็อาจจะอยู่ในบาร์บีคิวซอสอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เขา declare ในฉลากเนี่ยเขาอาจจะใช้คำแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นถ้าเป็น Milk เนี่ยเขาอาจจะใช้คำว่า Casein ถ้าเป็น A อาจจะใช้คำว่า Lysozyme ถ้าเป็น Wheat เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยอย่างเช่นอย่างที่บอกไปอะค่ะ Wheat เขาอาจจะ label ว่า Gliadin ที่ตอนแรกพูดไปอะค่ะแล้วก็มีคำว่า modified starch cereal extract instant flour อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็น peanut ก็อาจจะใช้คำว่า groundnut หรือว่า tree-nut ก็จะเป็น nut oil fish ก็เป็น gelatin คอลลาเจนไปอะค่ะซึ่งพวกเนี้ยเป็น hidden ที่เราควรจะต้องรู้ให้แน่ชัดว่ามันคืออะเลอร์เจนหรือเปล่า ก็คืออันนี้ก็อยากจะเหมือนฝากไว้ว่าตัว ingredient ทั้งหมดที่เราจะมาใช้ประกอบอาหารน่ะค่ะเราควรจะรู้ให้แน่ชัดว่ามันเป็น allergen หรือเปล่าเพื่อว่าเราจะได้
declare ฉลากให้ถูกต้อง แล้วก็เอาประกอบอาหารตัวกลูเตนฟรีให้ได้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้บริโภคอะค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นโรคที่รักษาไม่ให้หายขาดวิธีเดียวที่จะทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารที่แพ้เท่านั้นเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะค่ะเราก็ควรจะตระหนักตรงนี้ในการประกอบอาหารให้ผู้ป่วยรับประทานค่ะก็ขอฝากไว้ค่ะค่ะก็วันนี้ก็จบการบรรยายถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามได้หรือว่าจะถามไปทางอีเมลที่ขึ้นในสไลด์หน้าแรกก็ได้ค่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมคะที่บอกว่าตับแล้วถ้าเกิดกินไปเรื่อยๆหรือว่ามันระบาดมันสามารถคือถ้าเป็นตัวผู้ป่วยภูมิแพ้กลูเตนน่ะค่ะเขาคิดตัวตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะค่ะตัว20 ppm อะค่ะเขาจะไม่ไปกระตุ้นตัวแอนติบอดีอะค่ะ เพราะว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นน่ะคือการไปกระตุ้นตัวแอนติบอดีอะค่ะใช่ค่ะถ้าจะมีแนวโน้มไหมว่ามันจะไปทางนู้นมีแนวโน้มค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยอยจะมีไว้ตัวประกันตัวใหม่แล้วก็ Codex อะค่ะมีมีการขอตัว Scientific Data จากผู้เชี่ยวชาญน่ะค่ะว่าควรจะ revise ต่อภูมิแพ้ที่ตอนแรกออกกฎหมายมาอะค่ะแล้วผู้เชี่ยวชาญให้ข้อคิดเห็นไปแล้วว่าควรจะเพิ่มงานเข้าไปค่ะมีค่ะถ้าโปรตีนในงานไม่แน่ใจอะค่ะต้องเดี๋ยวตอบกลับไปทางอีเมลได้ไหมคะต้องไปถามค่ะ มีงานวิจัยนะคะส่วนใหญ่แล้วอะค่ะเด็กที่แพ้ไข่นมค่ะในอนาคตอะถ้าอายุประมาณ6-7ปีขึ้นไปอะค่ะน้องจะสามารถกลับมารับประทานได้แต่ถ้าในกรณีที่น้องแพ้พวกถั่วเปลือกแข็งหรือว่าพวกกุ้งหรือปูอะค่ะมีแนวโน้มว่าจะแพ้ตลอดชีวิตค่ะมีคำถามเพิ่มเติมอีกถ้าไม่มีคำถามแล้วก็ขอจบการบรรยายนะคะขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ที่เข้าร่วมค่ะถึงตรวจอาหารที่เป็นภูมิแพ้แฝงอะค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของ Food Intolerance นะคะใช่ค่ะก็เดี๋ยวเรียนเชิญคราวหน้ากับเกียรติทุกคนขอบคุณค่ะบางคนขอขึ้นทำไมที่เป็นอินเทอร์เน็ตเนอ๋อได้
ค่ะ